ไม่เอามิติวะนี่ตัวที่โอ้ต่างมิติทำไมมันตกง่าย ได้แล้วเนี่ยมาจากไหน เกี่ยวเลยครับเสร็จแล้วยึด ได้มันก็ปิด เลยมันตกรถใส่นี่หรือว่าคุยอยู่แล้วนี่ก็เช็คมาเลยนั่นเนี่ยกูมาเจอพระเห็นแล้วว่าโอ้ยแตก เสร็จยัง นี่ระบายอารมณ์มานานแล้วขอระบายอารมณ์กับพวกมันใช้ไอ้เนี่ยมันใช้เลย ไปเล่นเพื่อนข้างหลังก่อนนะ ยิงสองเป็นสิ่งที่มันแค้นเสร็จแล้วโคตรเกลียดแค้นมาเลยแค้นแล้วไม่แค้นก็ไม่ทำเลยบอกว่า ไปเล่นเพื่อนด้านหลังก่อนมา เสร็จแล้วครับ ถ้าไม่แข่งก็ไม่ทำได้ไปเล่นเพื่อนข้างหลังก่อน เล่นไวแฟนยืนทำมาแล้วมาแล้วแต่งว่าได้แค่สร้าง2 แผ่นโคตรเรียบอ้าวหมด